ไซส์7-8 ขีดได้ครับตัวนี้นี่ครับเหยื่อยางแคะครับไซส์7-8 ขีดได้ครับสวัสดีครับยุทธกินลาบแคะมาดูหมายนี้บ้างครับนี่ครับเขาลอกเอาสวะเอาหญ้าขึ้นครับมาดูว่าจะมีตัวหรือเปล่าเลิกงานครึ่งวันครับวันนี้ดูว่าจะมีตัวไหมเป็นหญ้าครับเขาเอาหญ้าขึ้นครับลองดูว่ามีตัวไหมมีตัวกัดหรือเปล่ากัดครับมีตัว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 ได้ลุ้นครับตัวนี้ได้ลุ้นมีกัดอยู่ครับมีกัดอยู่ไม่กัดรอบสองเลยไม่กัดรอบสองน่าจะตัวไม่ใหญ่ครับไปไหนแล้วไม่รู้มาเจอหมายนี้บ้างครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ1 แต้มครับผมไซส์7-8 ขีดได้ครับตัวนี้นี่ครับเหยื่อยางแคะครับไซส์7-8 ขีดได้ครับตัวนี้นี่ครับไซส์7-8 ขีดได้ครับโอ้ตัวใหญ่ครับสวยเลยครับตัวนี้ไซส์สวยครับกินเหยื่อยางแคะครับตกแล้วตรงนี้ครับหมายนี้ครับหมายนี้ครับเป็นร่องเป็นน้ำครับแหนเป็นแหนครับผมน้ำมาเงี้ยตกตรงร่มเลยครับไล่ออกมาเลยครับเรียบร้อยครับนี่ครับนึกว่าตัวเล็กๆครับไซส์สวยเลยครับตัวนี้ปลามาปลดก่อนครับนี่ไม้แหนเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ตีตรงนี้ครับมีตัวแน่นอนครับตรงนี้แต่ว่าแดดร้อนมากครับ
แถวนี้ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายครับผมอากาศร้อนกล้องสู้แดดไม่ไหวครับนี่ครับเหยื่อยางแคะใสสวยเลยครับผมนี่ครับตัวนี้เป็นเหยื่อทำรุ่นแรกๆครับผมตัวนี้เป็นยุทธครับยุทธยีราฟจะเรียกว่าจะยุทธยีราฟแคะมันใหญ่เกินครับเขียนไม่ได้เลยได้แค่ยุทธยีราฟตัวนี้ตัวทำแรกๆเลยครับเหยื่อตัวนี้เป็นเหยื่อยางแคะใสสวยครับใหญ่ครับตัวนี้นี่ครับเท่าแขนนะครับผมพักนี้ก็ไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ครับนานๆลงทีครับผมถ่ายก็ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ครับถ่ายคลิปนี่ครับไซส์สวยครับน้อยเลยครับผมมันจะได้ตัวเดียวเท่านี้แหละครับผมดูสายมันได้เปลี่ยนสายใหม่อีกแล้วครับพันกันเป็นปมเลยครับดูโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอเคครับ